สวยตะโกนสุดๆใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยทิสาวริธิสาที่ถึงแม้ว่าตอนนี้หัวใจยังว่างแต่ความสวยเขาไม่สั่งเลยนะล่าสุดค่ะก็กลายเป็นเจ้าสาวที่รอเจ้าบ่าวแล้วล่ะค่ะเมื่อทิสาได้ร่วมถ่ายแบบชุดแต่งงานกับมิลานเวดดิ้งสตูดิโอโดยลุคเจ้าสาวนี้นะคะสวยเป๊ะในทุกๆองศาสง่างามไร้ที่ติเป็นที่สุดไปเลยล่ะค่ะนาทีนี้เจ้าสาวสวยพร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้าบ่าวล่ะคะหล่อพร้อมเสิร์ฟหรือยัง